สวัสดีครับทุกคนเนื่องจากคลิปที่เราวิเคราะห์การแต่งตัวของคุณทิมไปเนี่ยได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะครับวันนี้เราเลยมาทำอีกหนึ่งคลิปนะครับคราวนี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นฝั่งนักการเมืองผู้หญิงกันบ้างนะครับวันนี้หยิบยกมา2ท่านนะครับก็คือคุณอุ้งอิงกับคุณช่อนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะวิเคราะห์การแต่งตัวของคุณอิงกับคุณช่อไปในแบบไหนบ้างแต่ว่าผมขออิงเป็นชุดที่เรียบร้อยหน่อยละกันนะเพราะว่าแฟชั่นของผู้หญิงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าผมรวบรวมมาเป็นชุดแนวเรียบร้อยหรือว่าเป็นแนวแบบ working woman ละกันนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับเราเริ่มจากคุณอุ้งอิงก่อนละกันนะครับคุณอุ้งอิงเนี่ยปกติเราจะเห็นแกแต่งตัวแบบแฟชั่นมากๆเลยนะครับสีสันสดใสรวมถึงการใส่เสื้อผ้าที่หลากหลายสไตล์เนาะเรารวบรวมเป็นลุคที่เวลาพูดปราศัยหรือว่าเวลาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยนะครับมานะครับซึ่งลุคแรกเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยใส่เสื้อยืดสีแดงข้างในแล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆชุดสูทสีขาวนะครับแต่ว่าเวลาเรามองลึกเข้าไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่เชิงกับว่าเป็นชุดสูททีเดียวเพราะว่าตัวเสื้อท่อนบนกับข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นคนละผ้ากันตัวกางเกงเนี่ยแกก็จะชอบใส่เป็นกางเกงขากว้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วข้อดีของกางเกงขากว้างเอวสูงเนี่ยก็คืออันหนึ่งช่วยทำให้ช่วงท่อนล่างเนี่ยดูยาวขึ้นนะครับดูขายาวแล้วก็ดูสมส่วนนะครับข้อดีของกางเกงจีบเนี่ยคือในขณะที่พื้นที่ของกางเกงด้านในข้างในเนี่ยกว้างมากๆนะครับแต่ว่าทำให้ดูเป็นทรงนะครับก็คือตัวจีบเนี่ยจะช่วยทำให้พรางตาทำให้ดูขาเล็กขาเรียวในขณะที่ว่าความสวมใส่เนี่ยยังสบายอยู่พื้นที่ด้านในเนี่ยมีพื้นที่เยอะนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของกางเกงจีบเนาะแล้วก็ทำให้ดูตัวยาวด้วยเพราะว่าเส้นตรงกลางของตัวกางเกงเนี่ยจะทำให้ขาเนี่ยเราดูยาวแล้วก็เพรียวมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของกางเกงจีบเนาะก็คือคุณอุ้งอิงเนี่ยเขาจะชอบใส่กางเกงสแลกหรือกางเกงจีบแบบนี้นะครับส่วนตัวแจ็คเก็ตของลุคนี้เนี่ยถ้ามองเข้าไปลึกๆแล้วก็คือจะเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นสไตล์เดียวกับที่คุณทิมใส่ในคลิปที่แล้วคือพีคลาเพลนะครับพีคลาเพลก็คือตรงบริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีแหลมเกินขึ้นไปนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยถ้ามองอีกลึกๆเลยก็คือมีดีเทลของการถักทอนะครับเป็นเหมือนเป็นดีเทลขอบที่จะมีเป็นเชือกเนี่ยถักรอบขอบของตัวแจ็คเก็ตเลยนะครับเท่มากๆนะถือว่าเป็นดีไซน์ที่เราไม่ค่อยเห็นบ่อยแล้วก็ถือว่าเป็นชิ้นที่เอาจริงๆผมรู้สึกว่าแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็น่าจะราคาสูงด้วยนะครับดูจากสไตล์แล้วนะครับอีกดีเทลหนึ่งก็คือที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวกระเป๋านะครับถ้าเกิดว่ามองดูแล้วเนี่ยสไตล์ของกระเป๋าแบบเนี้ยเขาเรียกว่า flat pocket นะครับก็คือแบบมีฝาปิดแล้วตัวฝาปิดตรงนี้เนี่ยก็มีดีเทลของการถักอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นลุคแรกของคุณอุ้งอิงนะครับก็เอาจริงๆสีแดงกับสีขาวหรือสีค่อนไปทางครีมเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแมทช์เข้ากันได้ดีถ้าเกิดว่าเป็นครีมกับแดงเนี่ยมันเป็นสีโทนร้อนอยู่แล้วมันออกแบบอมเหลืองมันก็เลยไปด้วยกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทุกคนสามารถเอาไปแต่งตามกันได้ถ้าเกิดว่าอยากหยิบสีโทนร้อนเนี่ยก็ให้มันโทนร้อนไปกับโทนร้อนอันนี้ก็จะถือว่าแมทช์ง่ายอยู่เพราะว่ามันไปในทางทิศเดียวกันนะครับแดงน้ำตาลขาวครีมน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มหรือไปทางส้มแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นการแมทชิ่งสีที่โอเคเลยนะครับในลุคแรกนี้นะครับคุณอุ้งอิงเขาใส่เป็นรองเท้าส้นสูงเนาะที่เป็นหัวแหลมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการแมทชิ่งสไตล์แบบนี้ถือว่าเป็นการแมทชิ่งสไตล์ working woman ที่ดีเลยนะครับก็คือใส่กางเกงที่เป็นขากว้างหน่อยลงมาคลุมถึงเท้าทำให้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยเราจะสามารถปล่อยความยาวเนี่ยลงมาได้เกินส้นอีกนะครับทำให้กางเกงเนี่ยยิ่งดูยาวขึ้นไปอีกนะทำให้ความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการเพิ่มความสูงให้กับตัวเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเพิ่มความสูงแบบทำให้มันหลอกตาที่แบบคนเห็นว่ากางเกงเราเนี่ยขายาวมากเนาะลุคที่2นะครับเป็นลุคที่คุณอุ้งอิงแกใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมสีดำแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีดีเทลที่มันน่าสนใจตรงที่ว่าปกเขาเนี่ยครับหรือว่าตรงลาเพลของตัวแจ็คเก็ตเนี่ยมันไม่ได้เป็นปกแบบปกติมันเป็นปกแบบที่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะเป็นชิ้นเดียว
ผมขอเรียกว่า One Piece Collar แล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่าในมุมเสื้อผ้าผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นปกลักษณะเนี่ยเขาจะเรียกว่า One Piece Collar นะครับอันนี้ผมอาจจะใช้คำว่า One Piece Lapel ได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า Lapel เนี่ยเขาใช้เรียกเรื่องของปกแจ็คเก็ตนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดให้ผมเรียกก็อาจจะ One Piece Lapel แล้วกันซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นอะไรที่เห็นได้ทั่วไปนะทุกคนมันมีความเป็นชิ้นงานของดีไซเนอร์สูงอยู่แล้วก็มีความไม่คอมมอนหรือว่าไม่ปกติอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามองเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีดีเทลของความที่ผมไม่แน่ใจนะว่าใส่ได้2ด้านหรือเปล่าเพราะว่าด้านในเนี่ยถ้าสังเกตช่วงแขนเนี่ยมันคือซับในเนี่ยมันขาวไปจนถึงแขนเลยนะครับชิ้นแขนไปจนถึงเราเห็นเป็นดีเทลแบบขอบข้างในของแขนเนี่ยก็ยังเป็นผ้าเดียวกับตัวปกที่มันเป็นด้านในที่มันพับออกมาอยู่นะครับอันนี้เป็นดีเทลที่น่าสนใจเลยนะครับของแจ็คเก็ตตัวนี้นะผมว่าเท่มากๆนะครับซึ่งดูมีดีไซน์แล้วก็ดูหรูหรานะครับส่วนความสไตลิ่งของคุณอุ้งอิงในชุดนี้ก็คือแกแมทช์สีครีมขาวกับสีดำเข้าด้วยกันก็คือเป็นการแมทชิ่งสีแบบถ้าเกิดว่าให้ผมพูดก็คือโมโนโครมาติกนะครับก็คือขาวดำเป็นการเล่นสีที่มันอยู่ในโทนสีเดียวกันแต่ว่าเป็นหลายๆเฉดก็คือเหมือนไล่ตั้งแต่ขาวไปจนดำกับเทาอันเนี้ยมันเป็นการแมทชิ่งสีที่เรียกว่าโมโนโครมาติกนะครับซึ่งการแมทชิ่งแบบโมโนโครมาติกเนี่ยโมโนโครมาติกเขาไม่ใช่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการใส่สีเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันเป็นการที่ใส่สีโทนเดียวกันแต่ว่าเป็นการเล่นเฉดเป็นการเล่นเฉดตั้งแต่แบบสมมุติว่าเราใส่สีหนึ่งแล้วเราก็ใส่สีเข้มสีอ่อนที่เป็นสีนั้นผสมเข้ามาด้วยหรือแม้กระทั่งเล่น texture ให้มันแตกต่างกันอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นการพูดว่าโมโนโครมาติกได้สมมุติว่าขาวเทาอ่อนเทาเข้มดำแบบเนี้ยมันเป็นการไล่เฉดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนในเรนจ์สีที่เขาเรียกว่าฮิวเดียวกันถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเงินกับฟ้ากับสีเนวี่โครมาท่าอย่างเงี้ยก็คือไปในเชิงของการแมทชิ่งแบบโมโนโครมาติกได้นะครับหรือว่าน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยเบจอย่างเงี้ยได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของลุคนี้นะครับดำขาวครีมผสมกันนะครับถ้าเกิดว่าจะใส่ก็เป็นสีเงินอย่างเงี้ยก็ได้พวกจิวเวลรี่ก็คือผสมเข้ามาก็ยังเป็นโมโนโครมาติกอยู่นะครับมาถึงลุคสบายๆกันบ้างนะครับของคุณอุ้งอิงนะอันนี้ผมไปเจอมาจาก Instagram ของเขานะครับเป็นชุดนอนแต่ว่าพออันนี้เป็นชุดนอนผมเห็นลายผ้ามันเป็นลายผ้าที่น่าสนใจก็เลยหยิบยกมาพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าลายนี้เนี่ยมันเป็นลายที่ชื่อว่า Houndstooth เนาะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เรื่องผ้าหรือว่าตัดสูตรบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้จักผ้าลายนี้เป็นอย่างดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าชิโนรินะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Houndstooth เพราะว่ามันจะเป็นลายเหมือนเป็นเขี้ยวหมาเล็กๆ Hound ก็คือหมาป่านี่แหละเป็นลายเขี้ยวหมาเล็กๆซึ่งลายเนี้ยมันถูกใช้มานานมากๆแล้วนะครับที่เราเห็นได้เนี่ยเราจะมี Houndstooth ที่เป็นเขี้ยวใหญ่ซึ่งอย่างคุณอุ้งอิงอย่างเงี้ยใส่อยู่ก็คือเป็นเขี้ยวใหญ่ก็คือเป็นลายใหญ่ๆไปจนถึงลายเล็กๆซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีสูตรที่เป็นลายเนี่ยที่เป็นลายเล็กๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลายเล็กๆเนี่ยมันจะดูไกลๆอ่ะมันจะดูไม่เหมือนลายแต่ว่าพอมันดูใกล้ๆมันจะดูแบบมีดีเทลมีอะไรซ่อนอยู่มันเป็นเขี้ยวที่มันจะมีการผสมกันของ2สีอยู่นะครับซึ่งอย่างที่คุณอุ้งอิงใส่เป็นลายใหญ่หน่อยเนี่ยก็จะมีดีเทลของสีขาวกับสีชมพูผสมกันเนาะพอมองไกลๆอย่างเงี้ยก็ดูมีดีเทลดูมีอะไรอยู่ดูไม่ได้จำเจสักเกินไปเป็นอีกหนึ่งลายที่น่าสนใจนะครับก็เลยหยิบยกมาพูดให้ฟังกันอีกหนึ่งเรื่องที่น่าพูดถึงก็คือผ้านะครับที่คุณอุ้งอิงชอบใส่เนี่ยจะเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นทวีตแจ็คเก็ตนะครับซึ่งจริงๆแล้วทวีตแจ็คเก็ตเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นผ้าที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็เป็นผ้าที่ได้รับความนิยมสูงมากในหมู่แจ็คเก็ตของผู้หญิงเนาะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับแบรนด์ Chanel ที่ใช้ผ้าทวีตเนี่ยเยอะมากๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงผ้าทวีตแจ็คเก็ตนะครับถ้าเกิดว่าให้พูดถึงแบรนด์ Chanel เงี้ยที่เขาใช้เนี่ยก็คือเป็นทวีตแจ็คเก็ตของลินตันทวีตนะครับอันนี้ผมหาข้อมูลมาไปเจอในเว็บ Trends Monthly นะครับเขาบอกว่าผ้าที่ Chanel ใช้เนี่ยเขาใช้ลินตันทวีตเนี่ยก็จะเป็นโรงทอทวีตชื่อดังแล้วก็เก่าแก่ของประเทศอังกฤษเนาะทวีตเนี่ยจริงๆมีหลากหลายแบบ
นะครับแต่ว่าทวีตที่ได้รับความนิยมในช่วงหลังๆเนี่ยเป็นทวีตที่เขาเรียกว่าเหมือนมีได้หลุดมีได้ลุยๆออกมามีดีเทลของการเล่นสีที่มันหลากหลายมาทำให้เหมาะกับอุตสาหกรรมแฟชั่นที่ต้องการสีสันในตัวเนื้อผ้ามากขึ้นนะครับลินตันทวีตเนี่ยก็คือเป็นเจ้าแรกๆที่ได้นำดีเทลหรือว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยความเป็นอินโนเวชันความเป็นนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาผสมในผ้าแล้วก็ได้รับความนิยมจากแบรนด์แฟชั่นหลากหลายแบรนด์เลยนะกระทั่ง Chanel Burberry YSL Balmain Christian Dior อะไรเงี้ยก็คือใช้ผ้าของเขาเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลของผ้าที่น่าสนใจนะครับก็เราจะเห็นคุณอุ้งอิงใส่ผ้าแบบเนี้ยเยอะเหมือนกันนะครับเป็นทวีตแจ็คเก็ตที่ดูดีแล้วก็ดูเหมาะกับการใส่แบบเป็น working woman เนาะอันเนี้ยก็เป็นอีกดีเทลหนึ่งนะครับที่หยิบมาพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับคุณอุ้งอิงนะต่อไปเราไปต่อที่คุณช่อดีกว่านะครับซึ่งคุณช่อเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สื่อให้ความสนใจเรื่องการแต่งตัวของคุณช่อมากนะครับคุณช่อพันนิกาวานิชนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นคุณช่อใส่ตั้งแต่สูตรที่มีคนให้ความสนใจอย่างมากนะอันนั้นที่เป็นสูตรของโพเอมก็ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เป็นเล่นสีเนาะไล่สีอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของโมโนโครมาติกได้อีกเหมือนกันเพราะว่าไล่สีตั้งแต่ขาวไปเทาเข้มไปดำอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการติดกระดุมของสูตรตัวนี้นะครับสูตรตัวนี้เป็นสไตล์กระดุม2แถวนะครับทุกคนแล้วก็เป็น2แต่ว่าติดแค่แถวเดียวนะครับเป็น2 by 1นะครับ2 by 1ก็คือมี2ติด1พอมันเป็นกระดุม2แถวเนี่ยมันก็เป็นการทับกันของสูตรที่มากขึ้นจากที่ปกติเราจะเห็นเป็นสไตล์แบบ single breasted สูตรผู้ชายปกติทั่วไปเนี่ยก็คือกลับมาติดเม็ดเดียวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า single breasted นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น double breasted ก็คือ2กระดุมมาซ้อนทับกันแบบจะมีแบบว่า6x2ก็คือมีกระดุม6และติด2นะครับหรือว่า6x1ก็มีเหมือนกันอย่างส่วนตัวผมก็จะมี6x1นะครับแล้วก็จะมี4x1แบบนี้ก็คือมี4เม็ดแล้วติดเม็ดเดียวเม็ดล่างแต่ถ้าเกิดว่าติดเม็ดบนด้วยก็จะเป็น4x2ก็มีเหมือนกันมีหลายสไตล์มากๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยที่คุณช่อใส่ของ Poem เนี่ยที่เป็นไล่สีออมเบรก็จะเป็น2x1นะครับถัดจากตัวสูตรเนี้ยนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าคุณช่อเนี่ยเขาชอบใส่กางเกงที่จะเป็นขาม้านะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่ปลายขาเนี่ยจะบานกว้างกว่าตรงช่วงต้นขาก็คือจะทำให้ดูมีแฟลร์แล้วก็จะมีซิลูเอตนะครับไล่ไปบานตรงช่วงล่างหรือปลายขานะครับทำให้ดูมีเคิร์ฟนะครับดูชุดเนี่ยมีเคิร์ฟมากขึ้นแล้วก็ทำให้ดูเฟมินินมากขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังเรียบร้อยมากๆอยู่นะอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเท่มากๆนะครับแล้วก็คุณช่อเขาก็ไม่ได้ใส่แค่ชุดของ Poem ที่เป็นสไตล์นี้นะเขายังใส่สูตรที่เป็นอย่างเงี้ย2x1หรือ4x2ที่เป็นขาวทั้งชุดเหมือนกันแล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาม้าอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นเทคนิคเดียวกับคุณอุ้งอิงที่ใส่ตอนแรกก็คือความยาวขาเนี่ยพอความยาวขากว้างเนี่ยมันก็จะสามารถใส่ส้นสูงแล้วก็เหมือนส้นสูงเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้นละทำให้ตัวดูสูงขึ้นมาได้อีกนะครับอันนี้เป็นการเล่นกับการมองเห็นของสายตาคนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าวันสบายๆของคุณช่อเนี่ยเราก็จะเห็นคุณช่อใส่เสื้อผ้าสีสันมากขึ้นนะซึ่งเขาจะชอบใส่เป็นเสื้อเชิ้ตเหมือนกันที่ดูเรียบร้อยแขนยาวแล้วก็จะเป็นผ้าสบายๆแต่ว่าจะมีสีสันเนาะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูบ้างแหละสีส้มบ้างแหละแต่ว่าผมจะรู้สึกว่าเราจะชอบเห็นคุณช่อใส่เสื้อที่มีปกใหญ่ๆปกใหญ่ๆเนี่ยแสดงถึงความที่ผมรู้สึกว่ามีสไตล์มากๆนะครับพอปกใหญ่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันช่วยให้ดูแบบไม่ได้แบบทางการมากจนเกินไปทำให้ดูเสื้อเนี่ยมีสไตลิ่งมีแฟชั่นเพิ่มเข้ามาทำให้ดูแบบไม่ได้จริงจังมากเกินไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ที่ปกใหญ่หน่อยนะครับอย่างลุคเนี้ยลุคเป็นเสื้อสีชมพูที่ปกใหญ่หน่อยจริงๆแล้วพอปกใหญ่เนี่ยผมก็จะเห็นว่าแขนเสื้อเนี้ยก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะตัวแขนเสื้อเนี้ยมันก็ทำให้มันสอดคล้องไปกับปกมันก็เลยแบบดูบาลานซ์กันเท่ดีนะครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วตัวออมเบรที่เป็นสูตรไล่สีของ Poem ที่คุณช่อใส่เนี่ยเขาไม่ได้มีตัวเดียวนะเขามีตัวที่เป็นกระดุมแบบ 4x2 ด้วยอีกเหมือนกันนะจริงๆแล้วมีหลายตัวเลยแต่อีกชุดหนึ่งเนี่ยที่เราจะเห็นวันสบายๆของคุณช่อใส่เนี่ยคุณช่อจะชอบใส่เสื้อที่เป็นผ้าหนิบนะครับหรือว่าเป็นผ้าถักถ้าเกิดว่าเรียกง่ายๆก็คือเป็นผ้าถักแล้วกันก็คือเป็นผ้าไหมพรม
เหมือนเสื้อหนาวนี่แหละแต่ว่าแกก็จะใส่แบบมีดีเทลหน่อยก็คือมีแพทเทิร์นที่แบบค่อนข้างไม่ปกติเนาะเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเสื้อไหมพรมเนี่ยบางทีก็จะเห็นคอเต่าแล้วก็แขนยาวแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอเป็นคอเต่าแล้วก็เป็นเว้าเปิดไหล่อย่างเงี้ยก็จะดูมีแฟชั่นแล้วก็ทำให้ดูแบบโชว์สัดส่วนมากขึ้นทำให้ดูสรีระเห็นสรีระมากขึ้นแล้วก็ทำให้ดูแบบสง่างามมากขึ้นนะอันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นการแมทชิ่งที่ดีเลยนะครับสำหรับการใส่กับกางเกงสแล็กที่เป็นขาม้ากว้างๆทำให้ดูท่อนบนเนี่ยดูมีซิลูเอตก็คือไล่จากเล็กเนี่ยแล้วก็ค่อยๆไปกว้างตรงช่วงปลายขานะครับทำให้ดูมีเชฟแล้วก็ทำให้ดูสง่างามแล้วก็ทำให้ดูตัวสูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จริงๆทุกคนเนี่ยนำไปปรับใช้กันได้เนาะส่วนดีเทลของนาฬิกาเนี่ยอันนี้ผมแอบเห็นว่าแกก็จะใส่เป็นเหมือนสายนาฬิกายาวๆแต่ว่าพันเป็นเหมือนเป็นกำไลข้อมือได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีเทลของนาฬิกาที่ดูน่าสนใจเนาะเลยหยิบมาพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับถ้ามาถึงอีกหนึ่งลุคนะครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ผมรู้สึกว่าเป็น working woman ที่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวได้เรียบร้อยแต่ว่ายังดูมีแฟชั่นอยู่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเล่นตรงที่ปกยาวหรือปกใหญ่อย่างเงี้ยนะครับก็คือการที่จะเป็นเหมือนผ้ายาวๆแล้วผูกคออันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ผมรู้สึกว่าคุณช่อเขาแมทช์ลุคได้ดีนะครับพอมันมีความพลิ้วๆเข้ามาด้วยตัวเนื้อผ้าที่เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวกับผ้าผูกคอแล้วก็ยาวลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแบบเรียบร้อยแต่ว่าก็ยังดูมีดีเทลอยู่ในชุดนั้นนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแพทเทิร์นของเสื้อเชิ้ตที่น่าสนใจสำหรับสไตล์ working woman นะครับเท่เลยนะครับอันนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้เรามาวิเคราะห์การแต่งกายของผู้หญิงกันบ้างนะครับวันนี้ก็เป็น2นักการเมืองหญิงที่ผมรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับการแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ไปเที่ยวสบายๆทำงานสบายๆหรือว่าเข้าสภาหรือว่าขึ้นเวทีพูดปราศัยต่างๆนะครับเป็นอีก2ตัวอย่างการแต่งกายของ working woman ที่ดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนหรือว่าใครคนไหนที่อยากจะหา inspiration ในการแต่งตัวที่เป็นแบบ working woman ที่ใส่สูทเรียบร้อยหรืออะไรเงี้ยผมว่า2ท่านนี้ก็เป็น reference ในการแต่งตัวให้กับทุกคนได้ดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากแต่งแนวนี้นะครับหวังว่าจะพอเป็นไกด์ให้ทุกคนได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากแต่งตัวตาม2ท่านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูสนุกก็หวังว่าจะได้ความรู้กลับไปนะครับในเรื่องของดีเทลผ้าหรือว่าสไตลิ่งต่างๆนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคลิปนี้มาวิเคราะห์การแต่งตัวอีก2นักการเมืองหญิงนะครับให้ทุกคนฟังกันนะครับถ้าเกิดว่ามีใครที่อยากให้ผมทำวิเคราะห์การแต่งตัวหรือว่ามีหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนที่อยากให้ทำวิเคราะห์การแต่งตัวก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ